สวัสดีครับผมนายแพทย์จักรีวัฒน์ครับพอดีวันนี้มีเวลาดูคอมเมนต์ต่างๆใน Facebook ของผมนะครับแล้วมีคอมเมนต์หนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับมีท่านหนึ่งเนี่ยขอข้อมูลมากขึ้นเกี่ยวกับ menopause ครับหรือว่าภาวะประจำเดือนหมดนะครับหรือวัยทองนะครับอันนี้เป็นท็อปิกที่สำคัญมากเลยนะครับน่าสนใจมากนะครับเพราะว่าผู้หญิงทุกคนก็ต้องเข้าสู่วัยนี้ในที่สุดนะครับวัย menopause นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้อยากจะให้ข้อมูลมากขึ้นเกี่ยวกับ menopause นะครับและผมหวังว่าเนี่ยผู้ที่กำลังจะเข้าวัยนี้นะครับจะมีโอกาสที่เอาข้อมูลนี้ไปคุยกับ primary care doctor ของท่านหรือว่าหมอประจำบ้านของท่านเพื่อจะหาข้อมูลมากขึ้นตอนผู้หญิงเกิดมานะครับเขาก็จะมีไข่จำนวนหนึ่งอยู่ในรังไข่ก็อยู่แล้วนะครับมี fixed number of eggs นะครับอยู่ใน ovaries ของเขานะครับในชีวิตของผู้หญิงนะครับเขาไม่สามารถที่จะผลิตไข่ใหม่ๆได้นะครับคือตอนเกิดมาเนี่ยก็มีไข่จำนวนหนึ่งแล้วอยู่ในรังไข่นะครับและในที่สุดเนี่ยไข่ในรังไข่เนี่ยมันก็จะหมดลงในที่สุดนะครับแล้วเข้าภาวะmenopause ตอนไข่ในรังไข่หมดนะครับอันนี้แตกต่างกับผู้ชายนะครับผู้ชายเนี่ยเราสามารถผลิตสเปิร์มได้ตลอดทั้งชีวิตของเรานะครับมันผลิตได้ตลอดนะครับแต่ผู้หญิงเนี่ยไข่ในรังไข่เนี่ยมันมีอยู่ในจำนวนหนึ่งนะครับแล้วผู้หญิงเนี่ยไม่สามารถที่จะ create และไม่สามารถที่จะผลิตไข่ใหม่ๆได้นะครับแล้วสักวันหนึ่งเนี่ยไข่มันก็จะหมดลงนะครับธรรมดาแล้วนะครับในวัยเจริญพันธุ์เนี่ยทุกเดือนนะครับผู้หญิงก็จะปล่อยไข่ออกมาจากรังไข่นะครับแล้วถ้าไข่นั้นมาเจอกับสเปิร์มผู้ชายเนี่ยจะเกิดอะไรที่เราเรียกว่า fertilization ขึ้นนะครับซึ่งถ้าไข่มาเจอกับสเปิร์มผู้ชายเนี่ยจะทำให้ผู้หญิงตั้งครรภ์ได้ทำให้ผู้หญิงท้องได้นะครับแต่ถ้าไข่เนี่ยไม่มาเจอกับสเปิร์มผู้ชายเนี่ยไข่มันก็จะผ่านออกจากร่างกายผู้หญิงใช่ไหมครับผ่านออกจากร่างกายผู้หญิงทางช่องคลอดผู้หญิงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าmonthly period โดยอันนี้เขาเรียกว่าประจำเดือนนะครับตอนไข่ออกมาจากร่างกายผู้หญิง menopause คืออะไรครับเรามาดูที่คำก่อนนะครับ menopause นะครับ men ก็คือประจำเดือนใช่ไหมครับหรือ menstrual cycle เป็นคำว่าประจำเดือนนะครับ pause แปลว่าหยุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย menopause นะครับคำมันบอกว่าเนี่ยประจำเดือนเนี่ยได้หยุดลงแล้วหรือประจำเดือนได้จบลงแล้วนะครับคือพูดง่ายๆคือไข่หรือว่า eggs เนี่ยที่มันอยู่ใน ovaries ของผู้หญิงที่มันอยู่ในรังไข่ของผู้หญิงมันหมดแล้วนะครับและส่วนมากนะครับ menopause เนี่ยก็คือเราต้องเห็นว่าผู้หญิงไม่มีประจำเดือนมาแล้ว1 ปีเต็มๆนะครับอันนี้เราถึงเรียกว่าเนี่ยว่าผู้หญิงคนนี้อยู่ในภาวะ menopause อยู่นะครับและส่วนมาก menopause ครับอายุเฉลี่ยนะครับจะประมาณสัก48 ถึง 55นะครับผู้หญิงจะเริ่มเข้าสู่วัย menopause นะครับก่อน menopause ครับตอนที่ไข่ในร่างไข่ของผู้หญิงมันเริ่มหมดนะครับมันเริ่มหมดลงเนี่ยอันนี้เนี่ยเราจะเรียกช่วงนี้ว่า perimenopause ครับคือไข่ในร่างไข่ของผู้หญิงเนี่ยเริ่มหมดลงแล้วจะมีฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงนะครับในร่างกายผู้หญิงตอนนี้ฮอร์โมนผู้หญิงเช่นเอสโตรเจนเนี่ยก็จะเริ่มต่ำลงพร้อมกับไข่ในรังไข่เนี่ยก็จะเริ่มหมดลงด้วยนะครับแล้วผู้หญิงก็จะมีอาการต่างๆนะครับอันนี้เขาเรียกว่า perimenopause ครับก่อนเข้า menopause เนี่ยตอนฮอร์โมนของผู้หญิงต่ำลงฮอร์โมนเอสโตรเจนต่ำลงไข่เริ่มหมดลงในรังไข่เนี่ยผู้หญิงก็จะเริ่มมีในวัยเจริญพันธุ์นะครับทุกเดือนเนี่ยตอนไข่นะครับออกมาจากรังไข่แล้วออกมาจากโอวารีของผู้หญิงเนี่ยมันจะอยู่ใต้คอนโทรลฮอร์โมน2ฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนเอสโตรเจนกับฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนนะครับ2ฮอร์โมนนี้นะครับควบคุมหรือว่าคอนโทรลประจำเดือนของผู้หญิงนะครับคือฮอร์โมนเอสโตรเจนกับฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเนี่ยแล้วฮอร์โมนเอสโตรเจนกับฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเนี่ยจะออกมาจากโอวารีหรือว่ารังไข่เนี่ยจะเป็นตัวที่จะปล่อยฮอร์โมน2ฮอร์โมนนี้ออกมานะครับเพื่อ control หรือเพื่อ regulate หรือเพื่อควบคุมประจำเดือนของผู้หญิงนะครับแต่ฮอร์โมน2ฮอร์โมนนี้นะครับเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนเนี่ยที่มันจะออกมาจากโอวารีและออกมาจากรังไข่ผู้หญิงเนี่ยมันต้องมีการกระตุ้นนะครับฮอร์โมนกระตุ้นฮอร์โมน2อันเนี้ยออกมาจากต่อมใต้สมองของเราหรือ anterior pituitary ฮ
อร์โมนที่ออกมาจาก anterior pituitary หรือต่อมใต้สมองด้านหน้านะครับ FSH หรือว่า follicular stimulating hormone เนี่ยมันจะมากระตุ้นให้รังไข่หรือ ovaries ปล่อยเอสโตรเจนออกมานะครับแล้วฮอร์โมนต่อมใต้สมองอีกอันหนึ่งต่อมใต้สมองด้านหน้า anterior pituitary อีกอันหนึ่งนะครับเขาเรียกว่า LH หรือ luteinizing hormone เนี่ยก็จะออกมาจากต่อมใต้สมองแล้วกระตุ้นให้ovaries หรือว่าให้รังไข่เนี่ยปล่อยฮอร์โมน progesterone ออกมานะครับอันนี้คือวิธีการ regulate ฮอร์โมนเอสโตรเจนกับ progesterone ให้ออกมาจากรังไข่นะครับคือต่อมใต้สมอง2อัน LH กับ FSH เนี่ยก็จะมากระตุ้นให้ ovaries ปล่อย FSH กระตุ้นให้ ovaries ปล่อยเอสโตรเจนแล้วก็LH กระตุ้นให้ ovaries หรือรังไข่ปล่อยฮอร์โมน progesterone ออกมานะครับแล้วตอนรังไข่ปล่อยเอสโตรเจนกับ progesterone ออกมาแล้วเนี่ยฮอร์โมนกระตุ้น LH กับ FSH เนี่ยก็รู้สึกว่าเนี่ยตอนนี้เนี่ยในร่างกายหรือในร่างกายเรามีเอสโตรเจนกับ progesterone แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยฮอร์โมนกระตุ้นเนี่ยมันก็ทำหน้าที่เสร็จแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้น level ของฮอร์โมนต่อมใต้สมอง2อัน LH กับ FSH ก็เริ่มตกลงมาแล้วนะครับมันกระตุ้นเรียบร้อยมันทำงานสำเร็จแล้วนะครับตอนนี้ ovaries หรือว่ารังไข่เนี่ยสามารถปล่อยเอสโตรเจนกับ progesterone เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ FSH กับ LH เสร็จแล้วฮอร์โมน FSH กับ LH ตอนนี้ก็ต่ำลงมาเหมือนเดิมแล้วฮอร์โมนเอสโตรเจนกับ progesterone เนี่ยที่ovaries หรือที่รังไข่ปล่อยออกมาเนี่ยนะครับมัน control หรือมันควบคุมmenstrual cycle หรือควบคุมประจำเดือนรอบประจำเดือนยังไงนะครับเรามาดูกันนะครับช่วงแรกของรอบประจำเดือนนะครับมันอยู่ใต้ control ของเอสโตรเจนช่วงนี้เอสโตรเจนฮอร์โมนขึ้นสูงนะครับแล้วเอสโตรเจนเนี่ยคล้ายๆจะ make sure เนี่ยไข่ที่อยู่ในรังไข่มันเติบโตพอมันพร้อมที่จะปล่อยออกมาจากรังไข่หรือยังนะครับหลังจากนั้นเนี่ยคล้ายๆแบบช่วงที่2ของรอบประจำเดือนเนี่ยเขาเรียกว่า LH stage นะครับช่วงแรกเรียกว่า follicular phase คือ estrogen จะ make sure ว่าไข่ในรังไข่เนี่ยพร้อมสำหรับการปล่อยหรือยังนะครับช่วงที่2คือ LH stage นะครับ LH จากต่อมใต้สมองเนี่ยจะขึ้นสูงเพราะฉะนั้นมันจะกระตุ้นให้ฮอร์โมน progesterone ออกมาจากรังไข่นะครับแล้วฮอร์โมน progesterone เนี่ยก็จะปล่อยไข่ออกมาจากรังไข่นะครับอันนี้เขาเรียกว่า ovulation นะครับตอนนี้ไข่นะครับไข่ออกมาจากรังไข่เรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วก็อย่างที่บอกนะครับถ้ามันเจอกับสเปิร์มเนี่ยก็อาจจะเกิด fertilization ขึ้นนะครับใน fallopian tube นะครับแล้วก็เนี่ยผู้หญิงก็อาจจะมีการตั้งครรภ์ได้นะครับถ้ามี fertilization แต่ถ้าไม่มีเนี่ยอย่างที่บอกนะครับไข่เนี่ยที่ออกมาเนี่ยมันก็ต้องผ่านออกจากร่างกายผู้หญิงนะครับมันต้องผ่านช่องคลอดผู้หญิงออกมานะครับอันนี้ก็คือเป็นประจำเดือนและเป็น menstrual period ธรรมดาเพราะฉะนั้นนะครับอันนี้คือวิธีที่ฮอร์โมน2อันเอสโตรเจนกับ progesterone regulate หรือว่าควบคุมการประจำเดือนของผู้หญิงนะครับทีนี้มาดูตอนผู้หญิงที่ไข่เริ่มหมดนะครับที่เข้าสู่ภาวะที่เขาเรียกว่า perimenopause นะครับที่ไข่ในรังไข่เนี่ยมันเริ่มหมดนะครับแล้วตอนไข่ในรังไข่เนี่ยมันเริ่มหมดเนี่ยฮอร์โมนก็จะเริ่มเปลี่ยนโดยเฉพาะเอสโตรเจนเนี่ยฮอร์โมนเอสโตรเจนผู้หญิงก็จะเริ่มต่ำลงเพราะไข่ไม่ค่อยมีแล้วนะครับและช่วงนี้เนี่ยช่วง perimenopause เนี่ยช่วงที่ฮอร์โมนเอสโตรเจนผู้หญิงต่ำลงและไข่ในรังไข่เริ่มหมดเนี่ยนะครับผู้หญิงจะเข้าสู่ภาวะบางครั้งเนี่ยบางเดือนเนี่ยก็มีประจำเดือนบางเดือนก็ไม่มีอาจจะไม่มีประจำเดือนมา2 เดือนแล้วก็เดือนต่อไปมีประจำเดือนนะครับอันนี้เป็นเพราะฮอร์โมนเปลี่ยนนะครับนี่เป็นเพราะเอสโตรเจนมันเริ่มต่ำลงนะครับแล้วไข่เริ่มหมดอันเนี้ยที่ประจำเดือนมามั่งไม่มามั่งนะครับเขาเรียกว่า anovulation หรือ anovulatory นะครับ anovulation คือบางครั้งเนี่ยประจำเดือนมาไม่มานะครับแล้วตอนนี้ฮอร์โมนเป็นไงในร่างกายผู้หญิงนะตอนไข่มันเริ่มหมดในร่างกายนะครับจะเกิดอะไรขึ้นนะครับกับฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนเอสโตรเจนเริ่มหมดฮอร์โมนเอสโตรเจนเริ่มต่ำลงนะครับเพราะว่าไข่ในรังไข่เนี่ยมันเริ่มหมดลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฮอร์โมนกระตุ้นนะครับจากต่อมใต้สมองจำได้ไหมครับว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ย
มันต้องการการกระตุ้นจากต่อมใต้สมองนะครับให้มันออกมาจากรังไข่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะตอนที่ฮอร์โมนเอสโตรเจนของผู้หญิงเริ่มต่ำลงเพราะไข่เริ่มหมดเนี่ยต่อมใต้สมองด้านหน้านะครับฮอร์โมน follicular stimulating hormone หรือ FSH จะขึ้นสูงมากนะครับมันขึ้นสูงมากมันกระตุ้นตลอดเลยกระตุ้นรังไข่ของผู้หญิงให้ปล่อยเอสโตรเจนมาปล่อยเอสโตรเจนออกมาปล่อยเอสโตรเจนออกมาแล้วรังไข่เนี่ยก็ไม่ค่อยมีฮอร์โมนเอสโตรเจนแล้วเพราะไข่ของผู้หญิงเนี่ยในรังไข่มันเริ่มตกลงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้สำคัญมากนะครับในการวินิจฉัยว่าผู้หญิงเข้าวัยเมโนพอสเปล่าเพราะว่าเราจะดูฮอร์โมนกระตุ้นของผู้หญิงฮอร์โมน FSH follicular stimulating hormone นะครับถ้าเราดูฮอร์โมนผู้หญิงตอนที่ผู้หญิงจะเริ่มเข้าวัยเมโนพอสเนี่ยฮอร์โมนกระตุ้นเนี่ย follicular stimulating hormone จะขึ้นสูงมากนะครับจะขึ้นสูงมากแล้วถ้าเราเห็นว่า FSH ขึ้นสูงพร้อมกับผู้หญิงเนี่ยไม่มี menstrual period หรือไม่มีประจำเดือนมาแล้ว1 ปีเต็มๆเนี่ยเราก็สามารถวินิจฉัยได้ใช่ไหมครับว่าผู้หญิงเนี่ยตอนนี้เข้าสู่วัยเมโนพอสแล้วนะครับและอยากจะบอกอีกครั้งนะครับที่ FSH ขึ้นสูงนี่ที่ follicular stimulating hormone จากต่อมใต้สมองด้านหน้าขึ้นสูงเนี่ยเป็นเพราะมันพยายามจะกระตุ้นให้มดลูกให้รังไข่หรือ ovaries ผู้หญิงเนี่ยปล่อยฮอร์โมนเอสโตรเจนออกมานะครับแต่ว่ารังไข่ผู้หญิงนั้นปล่อยไม่ค่อยได้แล้วเพราะว่าไข่ของผู้หญิงในรังไข่เนี่ยมันเริ่มหมดลงแล้วนะครับแล้วมันเริ่มหมดลงเนี่ยฮอร์โมนเอสโตรเจนก็ต่ำลงด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะกระตุ้นเท่าไหร่เนี่ยเอสโตรเจนหรือไข่เนี่ยมันก็จะไม่ออกมานะครับ FSH follicular stimulating hormone จากต่อมใต้สมองเลยขึ้นสูงแล้วตอนผู้หญิงเริ่มเข้าสู่วัย perimenopause นะครับตอนไข่ในรังไข่เริ่มหมดนะครับแล้วฮอร์โมนเอสโตรเจนตกลงเนี่ยผู้หญิงเขาจะมีอาการอะไรมั่งนะครับส่วนมากอาการที่ผู้หญิงเป็นเนี่ยเป็นเพราะว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนเริ่มตกลงนะครับฮอร์โมนเอสโตรเจนเริ่มหมดนะครับแล้วผู้หญิงก็จะเริ่มมีอาการต่างๆนะครับอย่างที่1นะครับจากฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยที่มันเริ่มหมดลงเนี่ยผู้หญิงอาจจะมีการ hot flash หรือว่าร้อนวูบวาบตอนกลางคืนนะครับหรือ night sweat ตอนกลางคืนเนี่ยจะนอนแบบมีเหงื่อออกเยอะรู้สึกร้อนวูบวาบนะครับทำให้ผู้หญิงนอนไม่สบายนะครับอาจจะนอนไม่สบายนอนไม่พอนอนไม่อิ่มมีอารมณ์กังวลกระวายอะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนนอนสองคือไม่มีเอสโตรเจนนี่คล้ายกับความกระชุ่มกระชวยเนี่ยจะลดลงนะครับแล้วก็อาจจะเข้าสู่ภาวะช่องคลอดแห้งนะครับ3คืออารมณ์นะครับอารมณ์ก็จะเปลี่ยนไปเพราะเอสโตรเจนตกฮอร์โมนเอสโตรเจนตกนะครับอาจจะมีอารมณ์ฉุนเฉียวนะครับมีอารมณ์อ่อนไหวนะครับอาจจะผู้หญิงบางท่านอาจจะเข้าสู่ภาวะซึมเศร้าหรือ depression ได้ด้วยนะครับแล้วฮอร์โมนเอสโตรเจนนะครับสำคัญนะครับเพราะว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยจะ protect หรือว่าจะป้องกันโรคcardiovascular disease หรือว่าโรคหัวใจโรคหลอดเลือดต่างๆนะครับและโรคกระดูกด้วยเพราะฉะนั้นนะครับผู้หญิงที่เข้าสู่วัย menopause หรือว่า50ขึ้นไปที่ฮอร์โมนเอสโตรเจนเริ่มตกเนี่ยต้องระวังโรคหัวใจหลอดเลือดและโรคกระดูกผุ osteoporosis ด้วยนะครับอันนี้สำคัญและอย่างที่บอกไปนะครับผู้หญิงเข้าวัย menopause เป็น natural process เป็นสิ่งที่ธรรมดาตามธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นอาการพวกนี้เนี่ยที่ผู้หญิงเป็นอยู่เช่น hot flash หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะหายไปตอนฮอร์โมนมันคงที่ตอนฮอร์โมนมัน level off นะครับแต่สำหรับผู้หญิงบางท่านนะครับที่มีอาการค่อนข้างรุนแรงครับอาการแบบเข้าสู่ menopause ค่อนข้างรุนแรงนะครับเพราะฮอร์โมนเปลี่ยนฮอร์โมนเอสโตรเจนตกเนี่ยก็สามารถคุยกับหมอได้นะครับสำหรับวิธีที่จะทำให้อาการทุเลาลงนะครับคุณหมออาจจะ recommend หรืออาจจะแนะนำอะไรที่เขาเรียกว่า hormone replacement therapy นะครับคือ hormone replacement therapy นี่คือคล้ายกับให้คนไข้ทานยาเป็น combined pill นะครับเป็นยาที่ผสมกันระหว่างเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนนะครับเพราะว่าช่วงที่เข้า menopause เนี่ยฮอร์โมนเอสโตรเจนตกลงใช่ไหมเราเลยมีอาการต่างๆ hot flash อารมณ์อย่างนู้นอย่างนี้นะครับเขาก็เลยให้ยาฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนที่มันเป็นเอสโตรเจนผสมกับโปรเจสเตอโรนคือฮอร์โมนเอสโตรเจนนี่จะไปทดแทนฮอร์โมนเอสโตรเจนที่เราหมดในร่างกายของเรานะครับทำให้ผู้หญิงแบบรู้สึกสบายขึ้นนะครับแต่ฮอร์โมน replacement therapy เนี่ยอันนี้เนี่ยที่ให้ยาเอสโตรเจนผสมกับโปรเจสเตอโรนเนี่ยมันก็ช่วยอาการอย่างเดียวนะครับช่วยอาการผู้หญิงอย่างเดียวแล้วไม่ควร
ให้ผู้หญิงอยู่ในฮอร์โมนเทอราพีมากกว่า 4-5 ปีนะครับแล้วมันช่วยอาการของผู้หญิงเดียวนะครับส่วนมากเนี่ยหมอเขาก็อาจจะจัดปริมาณให้มีเอสโตรเจนผสมกับโปรเจสเตอโรนแล้วก็อาจจะเอาเอสโตรเจนออกทีนิดให้ฮอร์โมนคงที่นะครับตอนหลังเนี่ยหลังจาก 2-3 ปีแล้วนะครับทำไมหมอก็ต้องให้ยาเอสโตรเจนผสมกับโปรเจสเตอโรนนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับอันนี้อาจจะเป็นสำหรับนักเรียนแพทย์มากกว่านะครับที่จะรู้เกี่ยวกับนี้คือโปรเจสเตอโรนเนี่ยจะมาช่วย protect มดลูกใช่ไหมครับคือถ้าเราให้ยาเอสโตรเจนอย่างเดียวเนี่ยไปนานๆนะครับอันดับโพสเอสโตรเจนกับผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงก็จะรู้สึกดีใช่ผู้หญิงรู้สึกได้ฮอร์โมนที่เอสโตรเจนที่เขาสูญเสียไปในวัยเมนโพสเนี่ยแต่ให้เอสโตรเจนอย่างเดียวเนี่ยจะไปคล้ายๆแบบทำให้เซลล์ในมดลูกเยอะมากขึ้นนะครับแล้วในที่สุดเนี่ยอาจจะมีการเสี่ยงเป็นแคนเซอร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราให้ยาเอสโตรเจนอย่างเดียวเนี่ยอันดับโพสเอสโตรเจนเนี่ยผู้หญิงอาจจะมีเสี่ยงเป็นอะไรที่เรียกว่า endometrial hyperplasia นะครับและส่วนมากเนี่ยตอนเซลล์มันเยอะมากขึ้นเนี่ยในในมดลูกเนี่ยก็จะมีการเสี่ยงเป็นแคนเซอร์นะครับเป็นมะเร็งเพราะฉะนั้นเนี่ยยาโปรเจสเตอโรนที่ผสมกับเอสโตรเจนเนี่ยโปรเจสเตอโรนนี่มันช่วยป้องกันมดลูกของเรานะครับแต่ผู้หญิงบางคนเนี่ยที่ไม่มีมดลูกแล้วเนี่ยที่เคยผ่าตัด hysterectomy เนี่ยเราให้ยาเอสโตรเจนได้มากเท่าไหร่ก็ได้นะครับไม่ต้องมีโปรเจสเตอโรนเลยเพราะเราไม่ต้องกลัวว่าเนี่ยเซลล์ในมดลูกเนี่ยจะเยอะมากขึ้นนะครับเราไม่ต้องกลัวhyperplasia นะครับแต่นี้แค่คุยกับฮอร์โมนเทอราพีธรรมดานะครับบางคนหลายๆคนนะครับเขาไม่ต้องการ treatment ฮอร์โมนเทอราพีไม่ต้องการเอสโตรเจนผสมกับโปรเจสเตอโรนตอนเข้าสู่วัยเมนโพสนะครับอาการบางอย่างเนี่ยมันทุเลาได้โดยไม่ต้องใช้ยานะครับอย่างเช่น hot flash เนี่ย hot flash หรือว่าร้อนวูบวาบเนี่ยเราก็ป้องกันได้คือตอนนอนเนี่ยเราก็ใช้พัดลมนะครับหรือเปิดแอร์เย็นหรือว่าหลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มร้อนๆได้นะครับมันก็จะลดทุเลาความ hot flash ร้อนวูบวาบอีกอย่างหนึงนะครับคือวิตามินดีตอนผู้หญิงเข้าวัยเมนโพสเนี่ยเข้าสู่วัยเมนโพสเนี่ยสำคัญมากนะครับต้องทานอาหารเสริมวิตามินดีหรือทานวิตามินดีซัพพลีเมนต์มากขึ้นนะครับเพื่อจะป้องกันosteoporosis หรือว่าป้องกันกระดูกผุนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปเอสโตรเจนเนี่ยช่วยป้องกันosteoporosis นะครับตอนนี้ผู้หญิงเข้าวัยเมนโพสเนี่ยเอสโตรเจนต่ำลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องทานวิตามินดีหรืออาหารเสริมต่อไปคือผู้หญิงที่บางคนที่เข้าสู่ภาวะซึมเศร้าหรือ depression ตอนเข้ามาในพอสอันนี้ไม่จำเป็นนะครับคืออันนี้ case by case แล้วแต่ case by case แล้วแต่หลายๆคนนะครับบางคนเนี่ยนะครับเขาเข้าสู่ภาวะ major depression ตอนเข้า menopause นะครับบางครั้งเนี่ยต้องไปคุยกับจิตแพทย์แล้วก็อาจจะทานยาอยู่ในคลาส SSRI นะครับ SSRI นี่เป็น antidepressant นะครับเป็นยาที่ช่วยบรรเทาอาการซึมเศร้านะครับและยาในคลาส SSRI เนี่ยบางอย่างเนี่ยมันจะช่วย symptom จะช่วยการ hot flash หรือร้อนวูบวาบตอนกลางคืนด้วยนะครับแต่อย่างนะครับมันไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นที่จะทานยา antidepressant ตอนเข้าสู่วัย menopause ครับอันนี้เคสแบบวิถีชีวิตหรือว่าไลฟ์สไตล์นะครับสำคัญมากครับสำหรับผู้หญิงที่เข้าสู่วัย menopause ครับพยายามลดปริมาณแอลกอฮอล์นะครับลดปริมาณคาเฟอีนนะครับจะได้พักผ่อนได้ดีๆตอนกลางคืนจะได้พักผ่อนได้มากขึ้นนะครับเพราะการพักผ่อนนะครับสำคัญมากครับสำหรับผู้หญิงในวัย menopause ครับทานอาหารให้มีคุณค่าทานอาหารให้มีประโยชน์นะครับออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับเพราะออกกำลังกายเนี่ยจะช่วยผู้หญิงป้องกันosteoporosis โรคกระดูกผุนะครับและป้องกัน cardiovascular disease อย่างเช่นโรคหัวใจโรคหลอดเลือดด้วยนะครับถ้าใครสูบบุหรี่นะครับขอให้เลิกสูบบุหรี่นะครับเพราะว่า
การสูบบุหรี่นะครับจะทำให้ hot flash หรือว่าร้อนวูบวาบตอนคืนเนี่ยอาการเนี่ยมันแย่ลงมากขึ้นนะครับถ้าเราสูบบุหรี่เพราะฉะนั้นเลิกสูบบุหรี่นะครับถ้าตอนเข้าวัย menopause อีก2-3อย่างที่สำคัญคือrelaxation technique ครับวิธีการผ่อนคลายนะครับอย่างเช่นเล่นโยคะหรือนั่งสมาธินี่ก็สำคัญมากนะครับสำหรับผู้หญิงอยู่ในวัย menopause นะครับผมหวังว่าทุกท่านเนี่ยจะได้อะไรเล็กๆน้อยๆกลับไปเกี่ยวกับภาวะ menopause ครับแล้วหวังว่าเนี่ยท่านที่กำลังจะเข้าสู่ภาวะ menopause จะเอาข้อมูลในวิดีโอนี้เนี่ยไปคุยกับ primary care doctor ของท่านแล้วหมอประจำบ้านของท่านเกี่ยวกับ menopause ครับ menopause ครับเพื่อจะได้หาข้อมูลมากขึ้นนะครับผมนายแพทย์จักรีวัฒน์ครับสวัสดีครับ